เชอรี่นะคะเป็นผู้ดูแลเพจเชอรี่แฮปปี้เบบี้ค่ะเชอรี่มาเที่ยวทะเลกับลูกชายเนาะฉลองปิดเทอมตอนนี้ใกล้มืดแล้วแหละแต่เราก็ไม่ลืมที่จะเอายากันยุง1 หลอดเอามาด้วยพวกยากันยุงอะไรครับผมยากันยุงแฮปปี้เบบี้ออร์แกนิกใช่ไหมคะอันนี้มันสูตร3ปกป้องใช่ไหมครับปกป้องแรกปกป้องอะไรลูกปกป้องยุง2แล้วบำรุงผิวแล้วก็3ป้องกันผิวผื่นครับผมไหนพาสต้าลองทาให้ทุกคนดูสิว่าวันนี้เลียวมากๆเลยนะคะเนี่ยเพิ่งเล่นน้ำแล้วก็อาบน้ำมาหัวจะยุ่งนิดหน่อยนี่ค่ะลักษณะเนื้อครีมจะเป็นแบบนี้จะบอกว่าใช้ได้ตั้งแต่เด็กแรกเกิดเลยนะคะแล้วก็เนื้อครีมจะเป็นสีขาวๆใสๆถ้าใครเข้ามาแล้วทักทายเราได้นะนี่จะเป็นสีขาวๆใสๆแบบนี้กลิ่นหอมไหมครับพาสต้าลองดมสิลูกหอมใช่ไหมทาตัวเราก็จะไม่กลัวยุงกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะเราสามารถทาหน้ากันด้วยแหละพาสต้าทาให้ดูเลยลูกโอ้โหเก่งมากค่ะเด็กก็จะทาออกมาเป็นแบบนี้เนาะทาทั่วเลยลูกทาขาทาแขนทาให้หมดเลยค่ะไม่ว่าอยู่ที่ไหนๆก็มียุงค่ะและถามว่าที่เราไปเนี่ยเรารู้ไหมว่ายุงเขาไปกัดใครต่อใครบ้างกัดคนกัดหมากัดแมวกัดนกเราก็ไม่รู้ว่ามีเชื้อโรคอะไรบ้างเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทาให้หมดนะคะมีทาหน้าได้โอ้วันนี้บอกว่าสดจริงๆน้องไม่เป็นไรใช่ไหมคะภาษาพูดอะไรน้องไหมลูกเจอกันได้ไลน์ครับผมถ้าสนใจนะคะแอดไลน์ได้ใช่ไหมแอดไลน์มาที่มันมืดแล้วลูกเดี๋ยวเปิดแป๊บเจอกันที่ไลน์แอดไลน์ได้นะคะแอดคิดเลิฟค่ะแอดไซน์นะคะแล้วก็ KIDLOVE พวกเรา2คนจะคอยพวกคุณอยู่นะคะนี่ค่ะ Happy Baby เนาะตอนนี้เป็นเป็นกันยุงออร์แกนิกที่อะไรดีนะมีปริมาณเยอะที่สุดนะคะในจำนวนพวกที่เป็นกันยุงออร์แกนิกเหมือนกันก็คือ160 ml เนาะราคาแล้วก็จับต้องได้คือ390 บาทแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขามีสารสกัดจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์เข้ามาด้วยเนาะที่เป็นพวกรากโอ๊กดอกคาโมไมล์อะไรพวกนี้ค่ะในการช่วยปกป้องพวกเราเนาะไม่ว่าจะเป็นการปกป้องยุงบำรุงผิวใช่ไหมครับแล้วอะไรอีกถดผื่นมีใครได้ยินเสียงพาสต้าบ้างเนี่ยพาสต้าพูดเบามากเลยพาสต้าทาทุกวันไหมครับครับผมค่ะยังไงไว้ว่างๆเรา2คนจะกลับมาไลฟ์สดให้ดูอีกนะคะบ๊ายบาย